ที่ยวคนเดียวนิวซีแลนด์ดินแดนของความมหัศจรรย์ธรรมชาติที่สวยงามสวยมากค่ะทุกคน และการนั่งเรือบนเส้นทางที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของนิวซีแลนด์แต่แบบบรรยากาศคือแบบดีมากที่อดีตเคยเป็นผืนน้ำที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและคลิปนี้ค่ะเราจะพาทุกคนเดินทางไปยังเมืองเวลลิงตันที่ไม่ใช่เป็นแค่เมืองหลวงแต่นี่คือประตูสู่ท่าเรือเพื่อเดินทางไปยังเกาะใต้รถบ้านทั้งนั้นเลยนะที่จอดเพื่อที่จะข้ามเรือเห็นปะบางคนก็ขับจักรยานบางคนก็ขนเรือมาอะไรเงี้ยและทำไมประเทศที่เจริญขนาดนี้ถึงไม่สร้างสะพานข้ามแทนมาค่ะเรามาเดินทางเปิดโลกใหม่ของเกาะอันไกลโพ้นนี้ไปด้วยกันวันที่ 2ของการเดินทางยินดีต้อนรับสู่เกาะใต้นิวซีแลนด์จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราเนี่ยแบกเป้นะคะมาลงเครื่องกันที่โอ๊คแลนด์นะคะเมืองที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์แล้วก็เที่ยวตามที่ต่างๆนะคะทั้งสวนพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะคะเพื่อดูคุณภาพชีวิตของเมืองที่ขึ้นชื่อว่าน่าอยู่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแต่ว่าตอนนี้ค่ะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกันต่อค่ะทุกคนเราเนี่ยจะเดินทางจากเมืองที่ใหญ่ที่สุดไปยังเมืองหลวงของจริงของนิวซีแลนด์ค่ะที่ชื่อว่าเวลลิงตันสวัสดีค่ะทุกคนกับวันที่2ของการเดินทางนะคะขณะนี้เป็นเวลาเกือบ1 ทุ่มแล้วนะฟ้ายังสว่างอยู่เลยค่ะทุกคนที่เมืองโอ๊คแลนด์นะก็เป็นข้อดีของเรานะคะที่เราจะได้มีเวลาเที่ยวกันยาวนานมากขึ้นแต่ว่าใดๆก็คือตอนนี้นะเรากำลังจะเดินไปสถานีรถบัสค่ะทุกคนเพื่อที่จะนั่งต่อไปยังเมืองถัดไปของเรานะคะก็คือลงไปยังตอนใต้มากขึ้นนะด้วยความที่ว่านิวซีแลนด์เนี่ยมีทั้งเกาะเหนือแล้วก็เกาะใต้ใช่ไหมเราจะไปเกาะใต้กันค่ะในคลิปนี้โดยการแป๊บนึงเหนื่อยเนี่ยทุกคนแก่แล้วป่ะแบกเป้คุยกับกล้องแป๊บเดียวเหนื่อยโดยการนั่งรถบัสและต่อเรือนะคะไปยังเกาะพิกตันค่ะทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปสถานีรถไฟกันจากโรงแรมเรานะคะที่ชื่อว่าไลโลไปประมาณ7 นาทีก็คือจุดที่เราขึ้นรถบัสจากสนามบินอะมาในตัวเมืองนั่นแหละก็คือที่เดียวกันนะคะไปขึ้นรถบัสกันครับผมอยู่บนรถบัสแล้วนะคะฟิลแบบบขส.บ้านเรามากนี่เราจะต้องนั่งรถบัสจากโอ๊คแลนด์นะคะไปยังเวลลิงตันเมืองหลวงของนิวซีแลนด์นะคะโดยเราจะใช้ระยะเวลาเกือบ12 ชั่วโมงด้วยกันสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีอะไรเลยนอกจากเก้าอี้นะคะแล้วก็มีปลั๊กไฟให้แต่ว่าเมื่อกี้มันเห็นว่ามันมีป้ายแบบฟรี Wi-Fi ด้วยนะซึ่งไม่รู้ว่ามันฟรีไหมถ้าฟรีคือจะดีมากนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ต่างจากบขส.บ้านเราก็เป็นได้ก็คือมี Wi-Fi ให้เอาละดูสาธุ2ยาวๆค่ำคืนนี้ไปค่ะทุกคน12 ชั่วโมงนะ11 ชั่วโมงครึ่งไปยังเมืองหลวงของนิวซีแลนด์กันค่ะกับเมืองเวลลิงตันหนทางอีกยาวไกลนะสู่เกาะใต้ของนิวซีแลนด์นะคะทุกคนนี่หรือบรรยากาศเมืองเวลลิงตันโอ้โหอากาศเย็นมากเย็นกว่าโอ๊คแลนด์อีกนะดูดิโหลมอาจจะด้วยความว่าตอนนี้เราอยู่แบบตรงแบบใกล้ๆกับท่าเรือนะคะทำให้แบบลมเย็นมาก
นี่คือเวลลิงตันเรลเวย์สเตชันนะคะที่จุดที่เราลงรถบัสมาเนาะแล้วก็อินเตอร์ซิตี้ที่เรานั่งมานะคะก็น่าจะเป็นเหมือนแบบบขส.ที่เหมือนมีเส้นทาง600 กว่าสายทั่วเกาะนะคะตั้งแต่เกาะเหนือถึงเกาะใต้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทำให้เราถึงต้องมาลงที่สถานีรถไฟนะเพราะว่าเป็นเหมือนแบบเจ้าเดียวกันก็นี่สวยมากแต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าเมื่อก่อนอะตรงสมัยสงครามโลกอะทุกคนมันคือเป็นแบบเป็นเหมือนป้อมปราการเขาบอกว่าข้างบนอาคารนั้นมีปืนกลอยู่นะฮะไอ้เจ้าปืนกลนั้นอะเขาบอกว่าถูกเปลี่ยนเป็นปืนต่อต้านอากาศยานเป็นไงโหดปะดูขลังแล้วก็สตอรี่แน่นมากซึ่งเดี๋ยวตอนบ่ายโมงเย็นนี้นะคะเราจะต้องนั่งเรือไปยังเกาะพิกตันนะก็คือข้ามไปยังเกาะใต้ของนิวซีแลนด์แล้วล่ะเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปเตรียมตัวกันตอนเที่ยงครึ่งนะคะเพราะว่าต้องไปเกาะล่วงหน้า1 ชั่วโมงนะซึ่งเดี๋ยวช่วงเวลาตอนนี้นะคะ7 โมงจนถึงเที่ยงนะเราก็อาจจะต้องหาแบบที่เที่ยวกรุบกริบในเมืองเวลลิงตันกันสักเล็กน้อยนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเดินทางกันต่อเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในปี 1865 นะคะเวลลิงตันเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นเมืองหลวงแทนโอ๊กแลนด์ค่ะเนื่องจากทำเลที่ตั้งของเมืองนะคะอยู่กึ่งกลางประเทศมากกว่าถ้าดูจากแผนที่นะเราจะเห็นเลยว่าอยู่ตรงกลางระหว่างเกาะเหนือแล้วก็เกาะใต้ค่ะซึ่งเหมาะที่จะเป็นเมืองท่านะคะในการเชื่อมต่อระหว่าง2 เกาะค่ะและปัจจุบันนะคะก็เป็นศูนย์กลางการปกครองด้วยค่ะอย่างที่ตั้งรัฐสภานะสถานทูตแล้วก็กงสุลต่างๆค่ะนี่ค่ะทุกคนพอเราเดินมาไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะประมาณ6 นาทีนะคะจริงๆไม่ถึงด้วยซ้ำเราก็จะเจอกับรังผึ้งยักษ์แห่งเวลลิงตันจริงๆเขาไม่ได้สร้างมาให้มันเป็นรังผึ้งหรอกนะแต่ว่าหลายคนอ่ะเรียกเขาว่ารังผึ้งนะหรือว่า Beehive นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะตึกแปลกๆรู้หรือไม่นี่คือรัฐสภาของนิวซีแลนด์คำว่าเมืองหลวงเนี่ยไม่ได้แปลว่าเมืองใหญ่เสมอไปนะคะเพราะว่าเวลลิงตันเนี่ยเมืองเขาเนี่ยเล็กกว่าโอ๊กแลนด์อีกแต่ว่าเป็นที่ทำการของราชการเนาะก็เลยเป็นเมืองหลวงแล้วก็แน่นอนฮะเมืองหลวงก็ต้องมีรัฐสภาเก๋มากเป็นตึกที่แปลกมากหน้าตาเหมือนแบบรังผึ้งหรืออะไรสักอย่างนะแล้วก็ข้างบนก็จะเห็นมีธงชาตินิวซีแลนด์อยู่ด้วยนะฮะซึ่งถ้าใครที่พูดถึงนิวซีแลนด์หลายคนก็จะมีภาพไม่กี่ภาพเนาะก็อาจจะเป็นแบบภูเขาโรดทริปชนเผ่าเมาลีแล้วก็นกกีวีใช่ไหมที่เกี่ยวกับนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราถึงนิวซีแลนด์นะคะนั่นก็คือนายกหญิงค่ะใครที่ผ่านช่วงเหตุการณ์โควิดมาได้นะคะน่าจะเคยเห็นข่าวนายกหญิงนิวซีแลนด์อย่างดีนะที่เขาแบบจัดการเรื่องโควิดได้ดีมากๆประเทศแรกๆของโลกนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่แล้วล่ะเขาก็เปลี่ยนเป็นคนอื่นไปละแต่ว่าก็คือเป็นภาพจำเลยแหละว่านายกหญิงคนนั้นนะคะเป็นคนที่ฝ่าวิกฤตโควิดทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะก็นี่ก็คือที่ทำการรัฐสภาของนิวซีแลนด์ค่ะทุกคนว้าววันดีๆเริ่มต้นด้วยกาแฟเช่นเคยกับเมนูแฟลตไวท์เข้มข้นตาถลึงโอเคทุกคนก็หลังจากที่เราเดินเลยมาตรงรัฐสภาของนิวซีแลนด์ใช่ไหมตรง Beehive เมื่อกี้นี้เดินมาประมาณ3 นาทีมันจะมีร้านจันโตสอยู่แล้วก็เลยขอแวะมาหลบลมหนาวลมแรงมากแรงแบบเหมือนคนละประเทศกับออกด้านเมื่อกี้นี้เลยอะตอนเนี้ยที่ร้านกาแฟฉันอะทุกคนคือใส่สูททำงานแบบดูแบบเป็นเมืองหลวงไม่ค่อยมีวัยรุ่นนะแต่ก็ยังเห็นแบบแพ็คเกอร์เดินผ่านไปผ่านมาบ้างอยู่ประปรายแล้วก็ทุกคนก็เร่งรีบกับการกินกาแฟแล้วก็ไปทำงานมากๆแล้วก็แฟลตไวท์ที่นี่เข้มข้นกว่าออสเตรเลียเยอะมากทุกคนคือคนละแบบเลยสำหรับเราจะบอกว่าในวันที่เราถ่ายทำอยู่ในนั้นมันคือวันที่เราเรียนจบ
มันขึ้น 7 years ago แล้วฉันก็เปิดเข้าไป และความนอสตาเจียความแบบลำลึกถึงอดีตก็แล่นเข้ามาทำให้เราเพิ่งรู้ว่านี่ฉันเรียนจบมา 7 ปีแล้วเหรอวะ นี่เป็นไงล่ะ นี่วัยใส นี่กับพี่สาว แล้วก็ในขณะที่ฉันกำลังเขาเรียกว่าเที่ยวอยู่นั้น ก็ได้ไปฟังเพลงที่ชื่อว่าพื้นที่เล็กๆทุกคนเคยฟังไหมขอเป็นพื้นที่เล็กๆให้ดังเป็นเด็กอยู่ได้ไหมแล้วบนรถบัสเมื่อคืนร้องไห้ค่ะ ฟังเพลงแล้วก็น้ำตาไหลรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ชีวิตตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะเว้ยแค่รู้สึกว่าตอนเด็กมันแบบดูดิมันยิ้มแบบเนี้ยเนี่ยไม่เป็นไรชีวิตต้องดำเนินต่อตอนนี้เราได้เที่ยวแล้วนะฮะถึงแม้ว่าจะรูปแบบที่โตขึ้นก็ตามแต่ก็สนุกเหมือนเดิมกินกาแฟดีกว่าอย่าเศร้าแต่เช้าเลยนี่น่าจะเป็นอะไรที่อยู่ๆก็เป็นผู้ประสบภัยที่สุดทุกคนคะงงใช่ไหมว่าเราไปอยู่ป่าได้ไงจากนั่งคาเฟ่เมื่อกี้นี่คือเวลาล่วงเลยมา1 ชั่วโมงทุกคนคือเราอะจะไปที่เที่ยวที่หนึ่งที่ชื่อว่าโบทานิกการ์เด้นแล้วระหว่างเราเดินมาเนี่ยฝนตกหนักแบบตอนนี้คือกระเป๋าอะเปียกหมดแล้วอะแล้วคือเราไปไหนไม่ได้ทุกคนฝนตกหนักมากแล้วคือฉันก็ไม่คิดว่าทางไปโบทานิกการ์เด้นอะสวนอะมันจะป่าขนาดนี้คือแบบไม่มีที่หลบฝนเลยแล้วคือประเด็นคือเปียกอะไม่ว่านะแต่กระเป๋าอะมันคือบ้าน1 หลังของฉันซึ่งถ้ากระเป๋ามันเปียกปุ๊บเนี่ยเต็งไม่มีอะไรใส่ของก็เต็มใบเลยทำไมชีวิตฉันต้องมาประสบภัยตลอดเวลาคือตอนนี้เราไม่ไหวละเราก็เลยจะเรียกแก๊ปไปตรงท่าเรือนะคะมันจะมีแบบมิวเซียมอะไรให้มันหลบฝนอยู่แต่คือรอมาประมาณ15 นาทีทุกคนเหมือนเขาขับวนไปวนมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะโอเคทุกคนโอ้ยอยากจะร้องไห้อ่ะ2 นาทีทุกคน2 นาทีได้แท็กซี่คันใหม่ละเนี่ยเขาแคนเซิลจริงๆด้วยอ่ะแล้วฉันก็ยืนรอมา15 นาทีอ่ะโอ้ยต้องสู้ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้แต่กระเป๋าฉันตอนนั้นไม่รู้ว่าจะผ่านไปไหมอุ้ยมาแล้วไวมากโอเค thank you oh it's raining โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปมิวเซียมกันไปหลบฝนกันสักนิดนึงก่อนที่จะรอเรือขึ้นนะแสดงว่าวันนี้คลื่นน่าจะแรงมากเลยเนี่ยนั่งเรือข้ามไปฝั่งพิกตันเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะความพื้นที่สีเขียวเยอะคลิปที่แล้วยังชมอยู่เลยเนี่ยทุกคนมันแบบมันเยอะมากอะสวนแบบมันโคตรเยอะเลยแล้วพอมันเยอะพอฝนตกอะแล้วคนที่แบบไม่รู้ทางเพิ่งมาแล้วก็เดินแล้วฝนมันก็ตกอยู่กลางทางหาที่หลบไม่ได้ถือว่าเป็นสีสันเนาะคิดบวกเข้าไว้ Have a nice day โอเคทุกคนโอ้เทสลาฉันก็ไม่เคยขึ้นเทสลาเปิดประตูไม่เป็นอีกบ๊ายบายหาที่นั่งแป๊บตั้งหลักก่อนภาพเดิมๆอะไรเดิมๆไอตอนที่ถ่ายนะฉันก็ไม่เคยแฮปปี้หรอกไอพวกที่มันเหนื่อยเนี่ยไอพวกที่มันประสบภัยเนี่ยแต่ฉันรู้พวกแกน่ะสนุกในการดูใช่ไหมล่ะแกชอบเห็นฉันลำบากใช่ไหมล่ะเดินทางก็ต้องเจออะไรอย่างนี้เนาะเที่ยวคนเดียวตัดสินใจคนเดียวถ้าไอบอมมานะไอบอมก็จะกลายเป็นแบบพวกแกนั่นแหละแต่พอฉันมาคนเดียวก็โทษใครก็ไม่ได้และนี่แหละก็คือเสน่ห์ของการเดินทางคนเดียวไงล่ะ
One person Yeah, lovely. Are you local to Wellington or visiting? visiting Lovely. Where are you visiting from? Auckland. Oh, beautiful. Sorry, it's raining. So No, it's all good. There's no admission charge for you today. If you want to join a tour, the tour is $12. But otherwise, if you want to just go explore, we appreciate donations. But otherwise, you can go up. โอเค Welcome. บริจาคสัก5 บาท Yeah. So is that gonna beประหยัด okay? งบ So ปะ I'll put more tissue. So can I put my luggage here? Oh yes, we can take it for you. It's a little bit heavy ทุกคนเราก็ใช้เวลาว่างๆให้เป็นประโยชน์นะคะ กับการเข้ามาใน Wellington Museum นะ ซึ่งจริงๆแล้วค่าเข้าไม่แก่เขาบอกว่าแบบเป็น donation ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้อะไรเงี้ยมีตั้ง5 เหรียญ10 เหรียญ15 เหรียญอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความสะดวกใจนะคะซึ่งเราก็บริจาคไป5 เหรียญนะแต่ว่าถ้าอยากจะมีทัวร์มีไกด์อธิบายอะไรเงี้ยก็12 เหรียญเนาะแต่ว่าเราก็เดินเล่นๆหนุกๆไปนะนี่ถือว่าเป็นที่หลบฝนได้ดีทีเดียวเชียวแถมได้ความรู้เพลินๆไปเดินเล่นกันสักหน่อยมี4 ชั้นแน่ ในเวลลิงตันมิวเซียมนะคะที่นี่เนี่ยเราก็จะเห็นเลยค่ะว่าเขาเนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวของประวัติทางทะเลรวมไปถึงเรื่องราวความเป็นมาของเมืองท่าที่สำคัญของเวลลิงตันค่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะภายในเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งโมเดลของห้องกัปตันมีเรือมีแผงควบคุมเรือโบราณแล้วก็เรื่องราวของคนที่ใช้ชีวิตกับทะเลจริงๆค่ะซึ่งมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ถือว่าน่าจะเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์การเดินเรือของนิวซีแลนด์เลยเพราะว่าเขาเนี่ยได้เอามาเล่าในมิวเซียมแห่งนี้ด้วยค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของเรือวาฮิเนอับปางในปี 1968 ค่ะสาเหตุนะคะก็เกิดจากเรือเฟอร์รี่วาฮิเนลำเนี้ยเจอกับคลื่นยักษ์แล้วก็พายุรุนแรงค่ะขณะข้ามเกาะนะจนเรือเนี่ยอับปางส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง51 คนค่ะทุกคนเรื่องนี้เนี่ยทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าเส้นทางที่เราบอกว่ามันน่ากลัวเนี่ยมันน่ากลัวยังไงเพราะว่าอดีตเนี่ยเคยมีคนเสียชีวิตมาแล้วค่ะก็จะมีรายชื่อผู้เสียชีวิตมีแม้กระทั่งกระดิ่งของเรือลำนี้เนี่ยมาตั้งโชว์อยู่ด้วยค่ะเราก็รู้สึกว่าเส้นทางทะเลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวแต่ในอดีตเนี่ยก็คงเต็มไปด้วยความเสี่ยงและอันตรายเหมือนกันค่ะซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องขึ้นเรือแล้วก็ผ่านเส้นทางนี้ด้วยเช่นกันการข้ามเกาะนะคะจากเกาะเหนือไปเกาะใต้เนี่ยนอกจากเครื่องบินแล้วนะคะทางเลือกหลักของที่นี่เลยก็คือเรือค่ะทุกคนเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการขนส่งรถยนต์นะคะอย่างรถบ้านหรือรถกระบะรถบรรทุกอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าคำถามค่ะคือทำไมนิวซีแลนด์ไม่ทำสะพานข้ามเกาะซึ่งปัจจัยหลักๆนะคะมันก็มีเหตุผลแล้วก็ที่มาที่ไปค่ะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นรอยต่อของแผ่นทวีปค่ะทุกคนซึ่งจะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยบ่อยมากๆแถมยังมีกระแสน้ำที่รุนแรงค่ะและลมแรงมากถึง240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทุกคนอีกทั้งช่องแคบคุกที่เราผ่านเนี่ยมีความลึกมากค่ะทุกคนบางจุดเนี่ยลึกราว 3,000 เมตรคือมันลึกมากๆเทียบเท่ากับการเอาตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยมาต่อกันเกือบ10 ตึกค่ะทุกคนแต่ถ้าขุดอุโมงค์เข้าไปเนี่ยต้องใช้เงินในการก่อสร้างมหาศาลค่ะเพราะฉะนั้นการนั่งเรือเนี่ยเลยเป็นทางเลือกหลักของที่นี่ค่ะและด้วยความที่ธุรกิจเรือเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้นทุนสูงนะคะจึงมีผู้ให้บริการหลักอยู่แค่2 เจ้าค่ะนั่นก็คือ Inter Islander แล้วก็ Blue Bridge ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะเรากำลังมาเช็คอินนะตอนนี้เป็นเวลา 11:48 เราก็นั่งแท็กซี่มาเช่นเคยนะคะทุกคนฝนตกทั้งวันเลยอะจะอยู่ในงบ 50,000 ไหมเนี่ยเรือข้ามเกาะนี่ไง Booking Number 9268นี่ไงไม่มีอะไรทั้งนั้นโอเคโหมันไปกับหมาได้ด้วยนะเนี่ยตึ๊ด confirm check in อุ๊ยแค่นี้เองเหรอนี่ไง Wellington to Picton นะคะทุกคน1 passenger โอเคทุกคนเราต้องไปทำแท็กเองก่อนติดกระเป๋าเราซึ่งการขึ้นเรือข้ามไปยังเกาะใต้เราสามารถโหลดได้2 ใบนะไม่เกิน30 กิโลแล้วก็แครี่ออนไม่เกิน7 กิโลนะคะเสร็จแล้วเราก็ติดกระเป๋ากันเรียบร้อยอันนี้เอาไปทิ้ง That's all That's all. Okay. Just take a seat and we'll do a boarding call at 12:30. Okay thank you
โอเค เดี๋ยวจะมี boarding call ตอนเที่ยงครึ่งนะคะ ก็คือเขาให้มาก่อนชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าคือเขาจะปิดเช็คอินก่อนชั่วโมงหนึ่งตอนเรือออกนะ ก็คือเรือออกตอนบ่าย3:30เขาก็จะปิดตอนเที่ยงครึ่งนะคะเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมาตอน11 โมงนะโอเค กินข้าว ไม่แน่ใจว่าข้าวของเรานั้น มันยังจะอยู่สภาพดีอยู่ไหมเน่าไหมเนี่ยไฟไรซ์ข้าวผัดจากข้าวเย็นของเมื่อคืนอีกทีเฮ้ยได้อยู่มีกลิ่นกล้วยผสมเพราะว่ากล้วยอยู่ในถุงนี่คือหนึ่งในเทคนิคเลยนะใครที่แบบอยากจะเที่ยวแบบตามงบประหยัดงบนี่คือสิ่งสำคัญมากๆคือการประหยัดค่ากินข้าวทุกคนถึงแม้ว่าใครจะบอกว่ามาเที่ยวอะไรไม่ได้กินข้าวของท้องถิ่นเลยไม่เป็นไรเราสลับกันบางมื้อกินดีบางมื้อประหยัดเพื่อให้มันอยู่ในงบยิ่งแบบไปโซนแบบยุโรปไปโซนแบบที่เขาจะให้อาหารแบบพอร์ชั่นเยอะๆสามารถบอกเขาได้ว่าแบ่งกับบ้านและเก็บไปกินมื้อถัดไปทำให้สมมติว่าจานข้าววันนี้ใช่ปะ400 บาทมันจะเหลือว่าจานละ200 บาทเพราะว่ามันได้2 มื้อไงเพราะฉะนั้นกินค่ะหิวมากเลยตอนนี้ข้าวผัดจากกุ๊กเล่นThank you ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะฮะ ก็ถึงเวลาขึ้นเรือข้ามเกาะไปเกาะใต้กันแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นเรือของเรานะฮะ Blue Bridge Cook Red Ferry นะฮะ ใหญ่มาก คือมันขนรถขนคนขนทุกอย่างนะฮะ ก็การที่จะข้ามไปจากเกาะเนี่ยไปเกาะใต้ได้เนี่ยก็คือต้องนั่งเรือนะแล้วก็ต้องผ่านเกาะพิกตันนะก็เลยแบบใช้เรือลำใหญ่มากนี่ชื่อเรือว่าลิเวียแล้วนะรถบ้านทั้งนั้นเลยนะที่จอดเพื่อที่จะข้ามเรือเห็นปะรถบ้านเต็มไปหมดไปขึ้นเรือกันไปดูกันว่าเรือข้ามเกาะจากเกาะเหนือไปเกาะใต้เป็นยังไงนะและราคาเท่าไหร่รถยาวมากนี่บาย นี่ฮะขึ้นเรือมาแล้วใหญ่มากทุกคนแล้วคือที่เรียงอยู่ตรงนั้นนะก็คือมีแต่แบบรถบ้านทั้งนั้นเลยฉันยังตื่นเต้นอยู่รถคนในรถคนรถอีกทีหนึ่งอลังการงานสร้างมากๆเราต้องหาที่จับจองก่อนนะฮะโอเคคิดว่าที่นั่งตรงนี้แหละน่าจะโอเคไม่อย่างนั้นก็คือเป็นโต๊ะใหญ่หมดเลยเกรงใจบรรยากาศก็คือเหมือนร้านอาหารร้านหนึ่งดูดิซึ่งจริงๆแล้วการนั่งเรือไปยังพิกตันเนอะมันมีหลายราคามากก็คือแบบตั้งแต่แบบ110 120อะไรเงี้ยแต่เท่าที่ดูอะราคาที่แตกต่างกันอะมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นทุกคนหมายถึงว่าสิ่งที่ได้ก็คือนั่งที่ไหนก็ได้เลยแล้วแต่ความเร็วของเราแต่ว่าสิ่งที่ราคาต่างกันแล้วทำให้มันต่างกันคือแค่เรื่องของการแบบเลื่อนการจองได้แคนเซิลตั๋วได้หรืออะไรพวกแบบว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของแบบเข้าโซนนู้นโซนนี้อะไรเงี้ยทุกอย่างก็เข้าได้หมดเลยเหมือนกันแล้วก็เลยจองมาในราคา$110นิวซีแลนด์นะคะก็ประมาณ 2,000 บาทเนาะกับการข้ามไปเกาะใต้นะคะทุกคนดูบรรยากาศแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนทัวร์อีกทีนึงนะคะว่าเรือลำนี้เนี่ยมันแบบหน้าตาอะไรยังไงเนอะนั่งไปเกาะพิกตันค่ะประมาณ3 ชั่วโมง 45 นาทีเราก็จะถึงเกาะกัน
ค่ะทุกคนตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะคะนี่เราให้ดูว่าเราอยู่ท่ามกลาง ช่องแคบคุก แกมันน่ากลัวมากเว้ยคือเห็นอย่างเงี้ยมันสูงมากนะ น่าจะประมาณตึก4 ชั้นได้นะคะ เพราะว่าชั้นที่เราอยู่คือชั้น4นะ นอกจากนั้นก็คือเป็นที่แบบว่าเก็บรถหลายๆชั้น ซึ่งแบบของจริงคือคลื่นมันใหญ่มากเว้ยแบบเห็นแล้วขนลุกอะแค่มองลงไปก็กลัวทำของตกแล้วเนี่ย แต่แบบบรรยากาศคือแบบดีมากลมไม่แรงเลยทุกคนดูดิ ถ้าฟังจากเสียงกล้องนะจะเห็นเลยว่าลมไม่แรงนะคะ ซึ่งเราออกมาเดินตรงระเบียงทางเดินนะดูดิโหโคตรสวยสวยแบบสวยเกิน ซึ่งข้างในตรงนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนแบบว่าที่ทุกคนเห็นเนาะก็เป็นที่สั่งสั่งน้ำสั่งกาแฟสั่งแบบขนมปังอาหารได้ แต่ว่านี้คือเราเดินออกมาข้างนอก เราจะพาทุกคนเดินเล่นนะว่าเรือลำนี้มีอะไรบ้าง มีคนก็ขึ้นออกมาดูวิวกัน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปห้องนี้ดูว่าเป็นอะไรนะอึ๊บดึงอ๋อ นี่คือชั้น6เหรอเมื่อกี้คือชั้น5เหรอสูงมากอ๋อ นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะ ซึ่งเราไม่ได้ซื้อแบบห้องนอนมานะคะ เพราะว่าเรือมันนั่งแค่แบบ3 ชั่วโมง 45 เนาะซึ่งอันนี้ก็จะมีแบบห้องนอน แน่นอนว่าเรือลำนี้ที่ทุกคนเห็นเลยก็คือเป็นเหมือนเรือของ Pet Friendly นี่มีห้องนอนสำหรับหมาด้วย Dog Friendly Cabin ตัวนี้น่ารักมาก คือแบบเราสามารถนำน้องหมาข้ามเรือได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งนี่ทุกคนเห็นไหมเรือลำนี้มีถึงกี่ชั้น แกมันบ้ามากเรือ8 ชั้น ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่6นะฮะที่เรานั่งกันกินข้าวเนาะก็จะมีแบบคาเฟ่มีที่นั่งแล้วก็ห้องนอนใช่ไหมแล้วก็มีที่จอดรถชั้นบนแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นที่จอดรถทั้งหมดซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นตอนที่เราเดินเข้ามาใช่ไหมว่าที่จอดรถเนี่ยมันก็จะเป็นจอดรถในรถอีกทีหนึ่งก็คือแบบเรียกได้ว่าแบกรถมาแบบน่าจะได้หลาย10 คันมากๆเผลอๆไม่แน่ใจว่าถึง50หรือเปล่านะนี่แล้วก็มีแบบ Dog Friendly Cabin ตรงนี้คนเยอะมากคือไม่รู้เหมือนกันคือเราก็รู้สึกว่าเราก็เข้ามาคนแรกๆนะแต่พอเข้ามาเราก็เจอคนที่เข้ามาก่อนเราอยู่ทีหนึ่งน่าจะเป็นแบบเจ้าของรถอะไรแบบเนี้ยนี่ก็จะเป็นโซนแบบคาเฟ่นี่มีทำกาแฟโซนเด็กเล่นนะคะที่ดูท่าไม่มีเด็กสักคนแล้วก็จะข้างหลังก็จะเป็นเหมือนโซนนั่งกินเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนี่มีไอติมมีสั่งอาหารได้นะคะมีน้ำมีแซนด์วิชเบอร์เกอร์ทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้นะอากาศแบบเมื่อกี้ออกไปแล้วแบบเย็นมากก็เลยไปสั่งช็อกโกแลตร้อนมานี่นะฮะ 5.5 ซึ่งราคาแก้วหรืออาหารอยู่บนเรือไม่ได้แพงไปกว่าข้างล่างเลยก็คืออย่างไอ้แก้วนี้ 5.5 เหรียญใช่ไหมก็ประมาณ130 140อะไรแบบเนี้ยพวกอาหารก็จะประมาณ11 เหรียญพวกแบบว่าแซนด์วิชอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถ้าแบบเป็นมื้อเลยก็จะประมาณ20-25อะไรเงี้ยซึ่งราคาก็เท่าบนบกเลยทุกคนแต่เราก็เห็นแบบบางส่วนเขาก็เหมือนทำอาหารกันมาเองทำกินเองก็มีเหมือนกันงงเนาะเมื่อวานร้อนตอนเช้าฝนตอนนี้หนาว3 ฤดูมากเลยนิวซีแลนด์เนี่ยอากาศแบบผันผวนสุดๆไปเลยถึงพิกตันแล้วนะคะหลังจากที่เรือลงใช่ไหมก็มีการแบบว่าเขาก็จะมีเรียกให้เราเดินตามเจ้าหน้าที่แล้วก็พาขึ้นรถบัสมานะคะแล้วมันก็จะเหมือนแบบข
เข้ามาโซนๆแบบในเมืองนิดนึงแต่ว่าคือนั่งมาประมาณแบบ4 นาที 5 นาทีก็ถึงแล้วนะซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินไปยังโรงแรมของเรากันนะคะตอนลงเรือมาความเท่ของยินดีต้อนรับสู่เกาะใต้คือยังไงรู้ป่ะรถบ้านเยอะมากคือรถบ้านขับออกมาจากเรือคือแบบเหมือนแบบฉันมาเพื่อมาเที่ยวฉันพร้อมที่จะเที่ยวแล้วก็แบบบางคนก็ขับจักรยานบางคนก็ขนเรือมาอะไรเงี้ยมาเพื่อแบบเที่ยวมาเพื่อไฮกิ้งมาเพื่อรถทริปก็สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะทุกคนก่อนหน้ามันมีแต่แบบเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าพอเรามาถึงตรงท่าเรือทุกคนแบบภูเขาเริ่มลายล้อมแล้วก็แบบคนก็เริ่มคว้าจักรยานออกมาเอากระเป๋าที่แบกเป้มาขึ้นจักรยานแล้วปั่นไปเลยอ่ะเดี๋ยวสักครั้งฉันจะกลับมาใหม่แล้วก็มาขับรถบ้านอย่างนี้บ้างนะแต่ว่าตอนนี้เอาแบบเที่ยวคนเดียวไปก่อนเอาแบบว่าเป็นตัวอย่างให้เผื่อใครอยากจะแบบอยากเที่ยวนิวซีแลนด์แบบแบ็คแพคกิ้งคนเดียวนะซึ่งพูดเลยว่าบนเรือเมื่อกี้ก็มีแบ็คแพคเกอร์เยอะมากซึ่งเดี๋ยวโรงแรมที่เราจะไปนะคะอาจจะเรียกว่าโรงแรมไม่ได้ก็คือเป็นโฮสเทลเหมือนกันซึ่งที่เราจะไปก็คือโบ๊ทเฮาส์ลอดนะคะเดินไปประมาณ11 นาทีก็จะถึงแล้วนะนี่จะเห็นว่าบ้านเมืองแบบเงียบสงบมากๆก็ปะเดี๋ยวไปโรงแรมกันดีกว่าเดี๋ยวไปวางกระเป๋าแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแล้วก็มาชิลๆหาจุดนั่งเล่นกันในเมืองพิกตันกันนะคะมาดูกันว่าเมืองเล็กๆแห่งนี้จะมีอะไรรอเราอยู่บ้างไปค่ะทุกคน Hi ไม่มีใครอยู่เลยอ๋อนี่ไงอ๋อวางไว้แบบนี้เลยอ๋อง่ายมากอ๋อไม่มีคนอยู่นะมีทิ้งเบอร์โทรไว้ให้น่าจะหมายถึงอันนี้นะใช่ไหมทุกคนมันเขียนว่า up the step and flip แบบ5 on your right ไม่รู้มันคือคำแสดงไหม flip คืออะไรวะไล่แทงของจริงเนี่ยเดี๋ยวงงฉันต้องไปถามใครอ๋อ flip แม่เจ้าเลขข้างจริงด้วย flip on your right แล้วก็เตียงที่7เราจะรู้ได้ไงว่าไหนเตียงที่7วะไม่เห็นมีอะไรบอกเลยเอาเป็นว่านอนมุมแล้วกันได้ไหมตรงอันนี้แหละคิดถึงไลโล่อะใครได้ดู EP 1จะรู้ว่าไลโล่คืออะไรนะคะแต่ถ้าใครไม่รู้ย้อนกลับไปดู EP 1ก่อนได้โอเคเมื่อกี้ฉันไปถามคนในโรงแรมมาให้เขาแก้ไขปริศนาให้ซึ่งเขาก็น่าจะงงเหมือนกันก็คือฉันน่าอยู่ห้องนี้เว้ยห้องเลข7และคำว่า fifth on your right ก็คือห้องที่5ไปถึงว่านับจากประตูทางด้านขวานับเป็น1 2 3 4 5นั่นคือห้องของเรางงไหมล่ะนั่นแหละงงเหมือนกันชอบอ่ะคือในใบเนี่ยมันมีเขียนแบบอธิบายใช่ไหมพร้อมกับประโยคสุดท้ายก็คือ sleep well and safe travel tomorrow ก็คือหลับให้สบายและเตรียมตัวเดินทางในวันพรุ่งนี้รู้เลยว่าคนที่มาพักที่โรงแรมเขาอะก็คือมาแค่คืนเดียวเพราะเขาเขียนเผื่อไว้เลยว่าพรุ่งนี้ยังไงแกก็ไปเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าพิกตันอะมันไม่ใช่เมืองแบบเมืองท่องเที่ยวทุกคนแต่มันคือเมืองทางผ่านที่ใครจะมาจากเกาะเหนือเกาะใต้หรือเกาะใต้ไปเกาะเหนือ
เขาจะต้องผ่านฟิกตันหรือมานอนสักคืนนึงเพื่อขึ้นเรือมาพักคืนหนึ่งเหมือนเราวันนี้แล้วก็เดินทางต่ออะไรเงี้ยซึ่งเขาก็น่าจะทำมาเพื่อเสิร์ฟสิ่งนี้แหละเหมือนรู้ว่าพรุ่งนี้ฉันไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะอะไรเงี้ยเพราะว่าโรงแรมที่เราพักนะคะก็คือใกล้กับสถานีรถไฟเลยก็คือติดกันเลยแหละก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องขึ้นรถไฟตอนประมาณบ่ายโมงนะคะแล้วก็ไปเมืองไครสต์เชิร์ชกันก็นี่ก็เป็นสภาพที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นเพื่อนเราบ้างนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีก็ดีไปอีกแบบเพราะว่าเท่ากับว่าเราจะจ่าย500 บาทได้นอนคนเดียวแต่ว่าถ้ามีก็จะดีไปอีกแบบเพราะว่าเราก็จะได้เพื่อนใหม่นั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อยนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันถ้ายังไม่มืดมากจะออกไปเดินตรงสวนนี้มันจะมีสวนอยู่แบบเป็นสวนแบบริมชายหาดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันไม่ทันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามีเวลาอีกครึ่งวันเต็มๆนะคะกับการเที่ยวพิกตันเนอะก็อาจจะถ่ายให้ดูก็ไปเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนโอเคทุกคนหลังจากไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าความสดใสสดชื่นก็มาตอนนี้เราข้ามมาตรงข้ามกับโรงแรมของเรานะคะตรงนี้ก็จะเป็นสวนแล้วก็ท่าเรือแล้วก็น่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวไม่กี่ที่ในเมืองพิกตันนะเท่าที่ดูนี่แทบจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ทุกคนคือแบบมันเงียบมากคือเอาจริงๆป่ะแม้แต่แบบโอ๊คแลนด์ที่เราไปก็ถือว่าแบบไม่วุ่นวายดูแบบเป็นแบบประเทศที่คนน้อยมากๆเหมือนกับที่เขาบอกว่าอะไรนะนิวซีแลนด์แกะเยอะกว่าคนเหรอคือแบบคนมันน้อยจริงๆคือมันก็แบบไม่ได้น้อยถึงขั้นที่แบบมันล้างทุกคนแต่ว่าถ้านับในแหล่งท่องเที่ยวแล้วอะแบบเนี้ยมันแบบมันน้อยเกินอะมันแบบว่ามันสงบมากแทบจะแบบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วก็แบบดูดิอยู่ในสวนก็มีใครไม่รู้มาแบบกางเต็นท์ในป่าหรืออะไรแบบเนี้ยตอนที่ก่อนที่เราจะบินมานะก็มีเพื่อนที่เคยมานิวซีแลนด์แล้วเขาก็มาโรดทริปอะไรอย่างนี้แหละเขาบอกว่าแบบตอนเที่ยวเขาก็เห็นคนมาแคมปิ้งอยู่กลางป่าอาบน้ำริมทางแบบเป็นเรื่องทั่วไปมากๆอะไรเงี้ยก็ดูแบบเป็นประเทศที่แบบดูอิสระดูดิว้าวสวยมากตอนนี้ฟ้าก็เริ่มแบบแจ่มใสแล้วนะคะหลังจากที่ฝนตกมาทั้งวันเนอะก็ตอนนี้เราก็อยู่ตรงสวนสาธารณะอุ้ยสวยมากค่ะทุกคนอุ้ยพอฟ้าเปิดแล้วทุกอย่างมันดูแบบแจ่มใสขึ้นมาทันทีแล้วทุกอย่างมันก็เป็นเกี่ยวกับเรือหมดเลยเนาะตั้งแต่เรามาที่เวลลิงตันแล้วก็จะมีแบบมิวเซียมก็จะเล่าถึงเรือเล่าถึงท้องทะเลดูดินี่ก็ยังเป็นเรืออยู่เลยเครื่องเล่นของเล่นเด็กนะก็เป็นเรือว้าวอุ้ยแล้วพอฟ้าเปิดอ่ะมันแบบผมไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าตอนล่องเรือแล้วฟ้าเปิดแบบนี้นะโหท้องฟ้าภูเขาสวยมากเหมือนในการ์ตูนแบบการ์ตูนโมนาหรืออะไรสักอย่างเลยอะ ในช่วงเย็นนะคะพอเราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็สดชื่นนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยนั่งรถบัสมาแต่เช้าแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่ได้อาบน้ำนะเย็นวันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าอยากจะเดินชิลๆผ่อนคลายพักผ่อนกันบ้างนะซึ่งพอมาถึงพิกตันแล้วเนี่ยก็ทำให้เห็นเลยค่ะว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองทางผ่านเล็กๆจริงๆเพราะว่าผู้คนเนี่ยน้อยมากได้มองท้องฟ้าได้นั่งโง่ๆได้คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยากจะนั่งนานแค่ไหนก็ได้แต่ว่าพอนั่งไปนั่งมาเนี่ยอากาศก็เริ่มหนาวขึ้นค่ะทุกคนทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันน่าจะดึกมากๆแล้วต้องรีบกราบขาไปกินมื้อเย็นของเราในวันนี้กันและนี่ก็คืออาหารของเราในเย็นวันนี้ฮะเจอแล้วยำๆจริงๆไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบต้องประหยัดหรือแบบขี้เหนียวแต่ว่าด้วยความที่แบบมันเหนื่อยเกินที่แบบจะไปแบบหาร้านอาหารหรือมันหิวด้วยที่ทุกคนเห็นว่าแบบมันสว่างเงี้ยจริงๆตอนนี้คือจะ3 ทุ่มแล้วนะ
คือหิวมากแล้วก็ฟ้ามันมืดช้าใช่ปะไอเราก็ไม่ได้รู้เวลาเว้ยว่าเราแบบเดินเล่นนานขนาดไหนเผลออีกทีคือร้านอาหารปิดหมดแล้วอ่ะผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตก็เลยเจอมาม่าไทยนะฮะยำๆนะก็เลยคว้ามาก่อนซึ่งราคาดีมาก 1.49 ดอลลาร์เราก็ไปซื้อโยเกิร์ตมานะฮะ 3.79 นะคะแล้วก็เราก็ได้อันนี้มาด้วยอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แพงที่สุดในวันนี้นะก็คือแหล่งรวมผลไม้ต่างๆนะคะก็คือ 8.49 เหรียญนะแล้วเราก็ได้น้ำขวดใหญ่มากตอนแรกนึกว่าจะเอามาต้มมาม่าแต่ดีที่ว่าแบบในกินในการมันมีน้ำไว้อยู่แล้วนะซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ที่ 0.99 ดอลลาร์เอาจริงๆมันไม่ได้แพงเหมือนที่หลายๆคนบอกนะก็นี่ก็เป็นอาหารมื้อของเราในวันนี้หวังว่ามันจะเป็นต้มยำแบบเหมือนบ้านเรานะเรามาชิมกันเรียกว่าพอถูไถไม่ได้แซ่บนัวเท่าบ้านเราอ่ะมันจะมีความจืดๆแล้วก็เส้นก็ไม่เหมือนยำๆเหมือนมาม่าบ้านเราเท่าไหร่โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่ห้องนอนของเราแล้วนะคะแล้วก็ในที่สุดห้องของเราก็ไม่มีคนเลย ตอนแรกเหมือนมีคนเข้ามาเป็นแบบหนุ่มหล่อคนหนึ่งแล้วเหมือนพอเราออกไปข้างนอกกลับมาเขาก็ไปซะแล้วนะคะก็เลยกลายเป็นว่าห้องใหญ่ห้องนี้นะคะมีแค่ชั้นในราคา500 บาทจะได้ห้องส่วนตัวประสั้นก็เป็นว่าวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะทุกคนเป็นการเดินทางที่แสนยาวนานแล้วก็เหนื่อยพอสมควรนะก็ทั้งนั่งรถบัสเดินแท็กซี่ต่อเรือแล้วก็มาถึงเมืองพิกตันนะคะแต่ว่าใดๆก็คือในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเกาะใต้กันจนได้นะเหมือนอันนี้เป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นมากเลยทุกคนเหมือนแบบว่า EP ที่แล้วกับ EP นี้เหมือนเป็นแค่แบบว่าออเดิร์ฟอะเพราะว่าพอมาเกาะใต้บรรยากาศต่างๆมันแบบยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยของจริงนะก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเราจะสรุปให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมว่าตอนนี้เราใช้จ่ายไปเท่าไหร่และยังเหลืออีกเท่าไหร่กับการเดินทาง 50,000 บาทเที่ยวคนเดียว10 วันที่นิวซีแลนด์นะก็ติดตามกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะเป็นวันที่เราจะค่อนข้างชิลๆแล้วสบายๆก็คือนั่งรถไฟเลียบแปซิฟิกไปเมืองไครสต์เชิร์ชนะคะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่สำคัญที่เกาะใต้ของนิวซีแลนด์นะก็จะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้อีฉันด้วยนะคะกับการเดินทางที่แสนยาวไกลแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ